สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญนะครับที่หลายๆคนพูดถึงในเรื่องของการกินยาลดไขมันซึ่งแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็กินยาไปตลอดระยะยาวนะครับคำถามสำคัญก็คือว่าเราสามารถจะหยุดยาได้ไหมใครที่หยุดยาแล้วเสียประโยชน์ใครที่หยุดยาแล้วได้ประโยชน์วันนี้นะครับเป็นคลิปสำคัญครบจบในคลิปเดียวติดตามไปกับคลิปหมอนัทนะครับ วันนี้เนี่ยได้ถามอาสาสมัครนะฮะหลายๆคนไปในช่องทางยูทูบนะครับถามไว้ว่าเคยมีปัญหาไหมครับเวลาที่จะกินยาลดไขมันไปแล้วผลเลือดกลับมาเป็นปกตินะครับจะสามารถหยุดยาได้ไหมนะครับความเห็นส่วนใหญ่เลยประมาณ34%บอกว่าไม่อยากกินยานานๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้รวมทั้งผมเองนะครับหลายคนนะครับมากกว่า1ใน5อยากหยุดยาแต่ว่าหมอไม่มีแนวโน้มจะหยุดนะฮะซึ่งบางครั้งเราอาจจะเรียกว่าเป็น treatment inertia ก็ได้นะครับก็คือมีตั้งแต่เพิ่มยาก็ไม่เพิ่มนะครับทั้งที่ผลการรักษาอาจจะยังไม่ได้เป้าหมายกับการที่ได้เป้าหมายแล้วนะครับไม่มีการปรับลดยาทำให้คนไข้อาจจะมีระดับคอเลสเตอรอลที่ต่ำเกินไปหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็มีการกินยาต่อเนื่องหลายคนก็บอกว่าไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าอาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับวันนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยได้มาจากหลายๆแหล่งนะครับคำถามแรกสำคัญ ได้มาจากข้อมูลของ European Heart Journal นะครับพูดถึงว่าถ้าเกิดคุณอายุเกิน75ปีไปแล้วเนี่ยสามารถหยุดยาได้ไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่เช่นคุณพ่อคุณแม่เราอายุ70 75แล้วก็รู้สึกว่าท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็กินยาก็มากมายบางทีวันหนึ่งกิน5ตัว10ตัวเนี่ยเราหยุดยาไปสักตัว2ตัวได้หรือไม่นะครับอันที่2ก็คือว่าแล้วถ้าหยุดไปแล้วเนี่ยผลที่เกิดขึ้น ระดับคอเลสเตอรอลจะขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับและสุดท้ายวันนี้จะเอากราฟสำคัญให้เห็นนะครับว่าวันนี้หลายๆคนไปตรวจแคลเซียมสกอร์ก็คือเข้าอุโมงค์นั่นเองเข้าอุโมงค์ CT สแกนแต่ตรวจตัวแคลเซียมหน้าตาของผลแคลเซียมเป็นอย่างไรหรือว่าเราจะต้องไปฉีดสีนะครับเข้าอุโมงค์เหมือนกันแต่เป็นการฉีดสีแล้วใช้สารเขาเรียกว่าทางด้านรังสีที่เยอะกว่าการตรวจแคลเซียมสกอร์วันนี้มีประโยชน์หรือไม่แล้วตัดสินใจยังไงว่าตกลงแคลเซียมขึ้นแคลเซียมไม่ขึ้นจะรักษาอย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากตัวงานแรกก่อนนะครับพูดถึงคนที่อายุเกิน75ปีต้องตอบว่างานวิจัยที่เป็นการวิจัยในคนอายุเกินตั้งแต่60-65นี่ยังพอเจอแต่พอทัก70-75ปีในโลกนี้เนี่ยทำยากนะครับแล้วก็ในประเทศไทยผมเชื่อว่าก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าเป็นงานวิจัยแบบการทดลองเชิงมาตรฐานเพราะว่าอาสาสมัครเนี่ยโดยตามวัยก็มีโอกาสเสียชีวิตอยู่แล้วนะฮะดังนั้นการวิจัยในคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้คนจำนวนมากแล้วก็ถ้าติดตาม ผลกระทบไปในระยะเวลาสัก5ปี10ปีคนกลุ่มนี้ก็จะอายุเกือบ90ปีนะครับนั้นก็จากงานตรงนี้เนี่ยพบว่าในกรณีของคนที่กินยาลดไขมันไปแล้วนะครับแล้วก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อเนื่องจนครบอายุ75ปีอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลไปข้างหน้าตั้งแต่ปี2012ถึง2014แล้วก็ติดตามผู้เสียชีวิตนะครับมีคนจำนวนหนึ่งที่หยุดยาลดไขมันด้วยเหตุผลอย่างเช่นว่าได้รับผลกระทบจากยา หรือบางคนหยุดยาเพราะว่าอาจจะมีโรคมะเร็งตามเข้ามาแล้วทำให้เกิดข้อคำถามว่ายาแบบนี้ควรจะยังกินอยู่หรือไม่อย่างไรเพราะว่าตัวที่ทำให้เขามีชีวิตไม่สุขสบายหรืออายุสั้นเนี่ยไม่น่าจะมาจากยาตัวลดไขมันสเตตินแล้วแต่อาจจะมาจากตัวโรคมะเร็งนะครับหรือคนไข้บางคนมีภาวะความจำเสื่อมหรือภาวะทุพพลภาพที่คิดว่ายาบางตัวอาจจะยังไม่ได้มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับการศึกษาติดตามไปพบว่าคนที่หยุดยาไขมัน โดยที่ตัวเองยังไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เรียกว่ายังไม่ได้มีภาวะหลอดเลือดตีบตันชัดเจนที่มันเป็นอาการเช่นขาอ่อนแรงหรือว่าเป็นโรคหัวใจครับเพราะว่าพอหยุดยาไปแล้วมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดประมาณ 33%ก็คือค่าตัวนี้เรียก Hazard ratio นะครับจากกราฟนี่ก็อาจจะดูยากสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็คือมีความเสี่ยงในการเพิ่มขึ้นฉะนั้นในคำแนะนำของคนที่อายุมากแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจากงานวิจัยนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มที่เกิดภาวะหัวใจและหลอดเลือดไม่ได้มากแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเพิ่ม 33%ถ้ากลับไปดูค่าดิบก็อาจจะดูแบบตั้งคำถามอยู่สักนิดหนึ่งนะฮะโดยสรุปก็คือว่าถ้าเป็นคำแนะนำอันนี้นะฮะถ้ากินยาแล้วไม่ได้มีปัญหายาเม็ดเล็กๆก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดนะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะฮะทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราหยุดยาผลจะกระทบเป็นอย่างไรนะครับงานนี้ลงตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วก็เป็นงานที่กล้าหาญชาญชัยมากในสเปนนะฮะเพราะปกติแล้วการหยุดยาเนี่ยบางทีอาจจะมีความเสี่ยงหลายๆอย่างที่อันนี้เป็นการติดตามในอาสาสมัครกลุ่มเล็กนะครับก็คือว่าให้กินยาไขมันอยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่ได้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วลองให้หยุดยาแล้วก็มีการตรวจเลือด
ติดตามต่อเนื่องแต่ทั้งหมดต้องยอมรับว่าก็เป็นการทำการศึกษาในคน10คนเท่านั้นเองนะครับแต่เราจะได้เห็นเทรนด์นะฮะหลังจากที่เราหยุดยาลดไขมัน completely นะฮะหยุดเลยนะครับเราพบว่าระดับไขมัน LDL หน่วยตรงนี้มันมีเป็นหน่วยคนละหน่วยกับที่บ้านเราทำนะฮะแต่จะสังเกตว่าวันที่4หลังจากหยุดยาเนี่ยค่าระดับไขมัน LDL จะเพิ่มขึ้น 30% เช่นสมมติว่า LDL คุณ101ก็จะเพิ่มขึ้นไปประมาณสัก130ใช่ไหมครับแล้วก็พอหยุดไป7วันจะเพิ่มขึ้น 50% จากตั้งต้นก็คือจาก101ขึ้นเป็น150หรือบางคน150ก็จะขึ้นเป็น200กว่าๆนะครับแล้วก็พอหยุดไป2สัปดาห์นะฮะก็จะขึ้นไปประมาณ 80% นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณกินยาลดไขมันไปแล้วเนี่ยในระยะเวลา1เดือนพอหยุดกินยาปุ๊บระดับไขมันก็ต้องกลับมาสูงก็แปลว่าถ้า101ก็ขึ้นเป็น200เลยก็คือตัว LDL นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจแต่คำถามที่งานนี้ตอบไม่ได้ก็คือว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอุดตันติดตันหรือไม่นะครับเพราะว่ามันแค่เพิ่มขึ้นแค่30วันเองเรามาดูที่ไขมันโดยภาพรวมก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ตัวที่น่าสนใจก็คืออย่างไตรกลีเซอไรด์ก็มีขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่ายาลดไขมันเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการลดทั้งไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ตัว LDL ได้ด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอกลับมากินยานะครับระดับต่างๆก็กลับมาอยู่ตามกลับมาเป็นพื้นฐานอีกครั้งหนึ่งนะฮะให้หลายคนจำนวนมากหยุดยาอาจจะด้วยเหตุผลความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องหรือเหตุผลที่งานวิจัยตัวในประเทศสเปนเนี่ยครับมันจะต้องมีการรีฟิลยาไม่เหมือนบ้านเรานะฮะก็คือจะต้องไปร้านขายยาแล้วก็บางคนจะต้องมีโคเพย์เมนต์คือมีการร่วมจ่ายค่ายาประมาณสักอย่างในอเมริกาจะประมาณ10 เหรียญ20 เหรียญต่อยาแต่ละตัวนะครับไม่ใช่ต่อถุงยานะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีการจ่ายร่วมจ่ายเนี่ยหลายพันบาทในแต่ละครั้งที่เราไปรีฟิลยานะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไข้จำนวนหนึ่งเกิดการละเลยหรือว่าไม่อยากที่จะเสียเงินนะครับลองมาดูโดสซิ่งของการใช้ยานะครับเราก็จะพบว่ายาลดไขมันจะมีโดส5มิลลิกรัม10มิลลิกรัมนะครับส่วนใหญ่แล้วพอใช้โดสยาเยอะๆไขมันก็กลับมาดีดกลับมาสูงนะครับเป็นเหตุผลว่าเวลาคนไข้กินยาลดไขมันต้องถามตัวเองให้ได้ว่าคนไข้ได้ปรับพฤติกรรมการกินหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะยาลดไขมันโดยตามธรรมชาติมันไปบล็อกการสร้างไขมันหรือไปยับยั้งกระบวนการดูดซึมไขมันบางอย่างจากในอาหารนะครับดังนั้นคนไข้หลายๆคนต้องตัดสินใจบอกว่าวันนี้ฉันคุมอาหารด้วยฉันกินยาด้วยเนี่ยจะหยุดยาได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองว่าน้ำหนักของสิ่งที่คุณทำนะครับเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าดูจากค่าดิบแล้วเนี่ยในบางคนคอเลสเตอรอลก็ไม่ได้ดีดขึ้นสูงมากแต่ในบางคนก็ดีดขึ้นสูงมากๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยงานวิจัยนี้ตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรแต่ก็อนุมานได้บ้างว่าในบางคนโดยเฉพาะคนที่อายุมากก็มักที่จะไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรมากนักเพราะว่ากินยาก็สะดวกดีคอเลสเตอรอลก็เป็นปกติดีคำถามก็คือว่าถ้าเราจะตัดสินใจหยุดยาเนี่ยเราจะต้องตัดสินใจอะไรอยู่บ้างนะครับโดยเบื้องต้นเราต้องเข้าใจจากตรงนี้เป็นกราฟจากงานวิจัยที่ดีมากๆในการอธิบายนะครับก็คือคำถามกลับมาถามเลยว่าในหลายๆคนเนี่ยเรามีการตรวจแคลเซียมสกอร์ที่เราเรียกว่า CAC Coronary Artery Calcium Score นะครับซึ่ง CAC เนี่ยเป็นการตรวจเข้าอุโมงค์เหมือนกันนะครับแต่เป็นการวัดปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในผนังหลอดเลือดเพราะฉะนั้นแคลเซียมต้องดีเทคได้จากเครื่อง CT สแกนใช้เวลาสั้นไม่มากโดนรังสีไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือดเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็จะน้อยนะครับถ้าดูจากกราฟตรงนี้จากงานวิจัยตรงนี้ดีมากนะครับก็พบว่าถ้าเป็นสีขาวตรงนี้เขาเรียกว่าแคลเซียมนะครับจะดีเทคด้วยตัว CT สแกนหรือ CAC แล้วก็จะเป็นการบ่งบอกแต่ถ้าคุณสังเกตเห็นตัวไขมันที่อุดตันซึ่งอาจจะไม่ใช่คอเลสเตอรอลเพียงอย่างเดียวนะครับเป็นการอุดตันที่เป็นสีเหลืองๆพวกนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าตัวแคลเซียมกับไขมันที่อุดตันในผนังหลอดเลือดถ้าเปรียบเทียบอันนี้คือเส้นของผนังหลอดเลือดนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าในบางคนที่ไม่มีแคลเซียมไม่ได้มากแต่หลอดเลือดก็เริ่มที่จะพอกแล้วก็อุดตันแล้วก็ตีบตันด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าในหลายๆคนไข้ที่ไปตรวจแคลเซียมสกอร์แคลเซียมเนี่ยมักจะตรวจในคนที่มีความเสี่ยงสูงเช่นเป็นเบาหวานโรคอ้วนไขมันผิดปกติมีสูบบุหรี่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วคนเหล่านี้จะเห็นไหมครับว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่พวกคุณต้องดูแลตัวเองเป็นสำคัญแต่บางคนก็อาจจะไม่มีเวลาบางคนการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ยากของหลายคนนะครับถ้าไปตรวจแล้วเนี่ยแคลเซียมสูงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวโน้มในการรักษาอย่างเข้มงวดคนไข้ก็จะได้เห็นชะตากรรมของตัวเองว่า
ไม่ได้พูดถึงการใช้ยาลดไขมันหรือไม่แต่ว่าเป็นการบ่งบอกว่าเริ่มมีการติดตันที่เป็นแคลเซียมชัดเจนนะครับและคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะเกิดอัมพฤกษ์และโรคหัวใจนะครับเมื่อวันก่อนผมตรวจคนไข้ไปนะครับแล้วคนไข้มีคอเลสเตอรอลสูงมาอย่างน้อยๆ 4-5 ปีนะครับคนไข้บอกผมว่าไม่เคยรู้เลยว่าคอเลสเตอรอลสูงทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือไปเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอันนี้ก็ต้องตอบว่าจริงๆก็คงอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าพอเราพูดตรงไปตรงมาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆหรอบางทีแพทย์เราสุภาพไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับคนไข้ทำให้บางทีเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือบางทีคนไข้ก็จะบอกว่าอาการยังไม่มีนะครับอะไรอย่างนี้ครับดังนั้นอย่างนี้ครับถ้าแคลเซียมสกอร์สูงก็จะนำไปสู่การตัดสินใจในการรักษาเพราะว่ามันแสดงถึงความเสื่อมของตัวเส้นเลือดนะครับงานวิจัยเนี่ยเขาพยายามบอกว่าในงานนี้นะบอกว่ารักษาเร็วที่สุดดีที่สุดนะครับเพราะเราอยากให้เส้นเลือดของเราอยู่ในจุดสีเขียวคือไม่มีการติดตันไม่มีแคลเซียมอุดตันมากกว่านะครับการศึกษาเพราะว่าอันนี้มันเป็น process ที่เกิดขึ้นเป็น10 ปีนะครับสิ่งที่พบก็คือว่ามีคนไข้ไม่เกิน 5% นะครับที่ไม่ได้มีการอุดตันแล้วเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับแปลว่าเกิดขึ้นได้นะครับแคลเซียมสกอร์ศูนย์ก็เกิดโรคหัวใจตีบได้หัวใจวายอัมพฤกษ์ได้แต่ว่าเกิดได้แต่น้อยนะครับในขณะเดียวกันมากกว่า 50% ของคนไข้ที่เกิดลักษณะอุดตันไม่ว่าจะในสมองหรือหัวใจนะครับอาจจะมีลักษณะของการพอกของแคลเซียมหรือไขมันในเส้นเลือดแต่ยังไม่ถึงจุดของการตีบของตัวเส้นเลือดจึงเกิดพบแป๊บเช่นไปออกกำลังกายไปวิ่งไปกิจกรรมที่ตื่นเต้นแล้วมันก็เกิดหัวใจวายขึ้นมานะครับกรณีแบบนี้ครับมากกว่า 50% เกิดเหตุการณ์ทั้งที่เวลาเราทำ CT สแกนแล้วมันอาจจะไม่ได้ตีบมากนะครับสิ่งที่ต้องสังเกตให้เห็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าแคลเซียมสกอร์ต่ำๆนะครับข้อจำกัดมันก็คือว่าเวลาเราทำ CT สแกนแคลเซียมสกอร์ออกมาเป็นคะแนนนะครับ10 20 300 400อะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะสังเกตว่ามันดีเทคเฉพาะตัวแคลเซียมที่เป็นสีขาวนะครับแต่ด้วยความที่กระบวนการในการวิเคราะห์มันไม่ได้วิเคราะห์การอุดตันดังนั้นในบางคนก็จะต้องไปต่อด้วยการเข้าอุโมงค์เช่นเดียวกันแต่เป็นการตรวจ CT สแกน Angiogram ก็คือเป็นการเข้าอุโมงค์ใช้รังสีที่มากขึ้นหรืออาจจะต้องฉีดสีแล้วก็จะไปดูภาพรวมทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สเต็ปเข้าไปนะครับนั่นหมายความว่าบางคน CAC ปกติก็คือแคลเซียมปกติแต่มีการตีบตันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้น CAC อย่างเดียวที่เราไปตรวจไม่ใช่เงื่อนไขอย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณมีความเสี่ยงเช่นโรคอ้วนนะครับเบาหวานสูบบุหรี่สิ่งเหล่านี้จะยิ่งทำให้เกิดการอุดตันตีบตันได้มากขึ้นจริงอยู่นะครับปัจจุบันหลักประกันสุขภาพทั่วไทยหรือทั่วโลกยังไม่ได้แนะนำสิ่งเหล่านี้นะครับรวมถึงยังไม่ได้สามารถเบิกประกันได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าเป็นการตรวจขั้นสูงแล้วก็เป็นการตรวจที่มีการใช้รังสีต่างๆหลายๆคนอาจจะยังไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปโดนรังสีเหล่านี้นะครับหรือบางคนอาจจะกลัวที่แคบในการเข้าอุโมงค์ก็เป็นเรื่องข้อจำกัดที่จะต้องจ่ายเรื่องเหล่านั้นนะครับในขณะเดียวกันพอเราพอกไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราพบว่าคนที่เป็นความเสี่ยงสูงพวกนี้นะครับมากกว่า 50% เพราะฉะนั้นการวัดเหล่านี้ก็จะมีเงื่อนไขมีข้อสำคัญการรักษาเราจึงพยายามที่จะบ่งบอกว่าคุณควรจะเริ่มป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเวลาที่มันพอกไปแล้วอาการมันไม่ออกกว่าอาการมันจะออกคุณก็เป็นมากๆแล้วนะครับโดยเฉพาะในคนที่เพิ่งมาดูแลตัวเองในช่วงระยะของ Keto IF ในช่วงสัก10 ปีหลังมานี้ในประเทศไทยอย่างเงี้ยครับแต่สิ่งเหล่านั้นที่มันอุดตันล่วงหน้ามันไม่แทบจะไม่ได้หายหรือมันหายยากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความระมัดระวังให้เราเข้าใจว่าบางครั้งในสิ่งที่เราตรวจระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่เราบอกว่าคอเลสเตอรอลดีแล้วไม่เป็นไรหรือบางคนคอเลสเตอรอลไม่สูงมากนักผมคิดว่าเงื่อนไขในการใช้ยาลดไขมันเนี่ยมันเป็นเพียงเงื่อนไข1 ใน 10หรือ1 ใน 20เท่านั้นในการตัดสินใจในการรักษานะครับแต่เรื่องที่น่าเสียดายก็คือว่าบางครั้งคุณมีปัจจัยเสี่ยงนะครับแต่คุณเริ่มการรักษาปรับตัวที่ช้าเกินไปจนทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะขยายได้หรือว่ามันน่าจะปลอดภัยจากภาวะการอุดตันของริ่มเลือดได้หรือว่าการอุดตันของไขมันต่างๆที่อยู่ในริ่มเลือดนะครับดังนั้นการตัดสินใจใช้ยาหรือไม่ใช้ยามันเบื้องต้นมากๆทุกคนต้องยืนอยู่บนข้อมูลแล้วก็บน benefit ของตัวเองนะครับแพทย์เองอาจจะตัดสินใจบอกว่าใช้ยาหรือไม่ใช้ยาคงจะไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบันนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าเราไปหาข้อมูลเนี่ยเราจะหยุดยาในเงื่อนไขอะไรได้บ้างคือ1นะครับจากงานวิจัยข้อสรุปของสมาคมไขมันในเลือดจากสมาคมต่างๆพบว่าถ้าค่าตับคือ SCLT เนี่ยเกิน3 เท่าของค่าปกตินะครับค่าปกติก็จะประมาณสัก40-50ถ้าเกินก็คือเป็น100ขึ้นไปนะครับ
แพทย์อาจจะพิจารณาหยุดยาชั่วคราวแล้วก็ตัดสินใจอีกทีนึงว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะโดยมากส่วนใหญ่บางทีอาจจะเป็นภาวะไขมันพอกตับหรือเกิดจากยาอื่นๆก็ได้นะครับในกรณีที่เกิดอาการเป็นตะคริวหรือปวดเมื่อยนะครับควรได้รับการตรวจเอนไซม์กล้ามเนื้อที่เราเรียกว่าครีเอตินินไคเนสที่อาจจะผิดปกติได้นะครับแล้วบางครั้งอาจจะไม่ได้เกิดจากการใช้ยาลดไขมันสเตตินให้สังเกตอาการแล้วตรวจเลือดซ้ำภายหลังจากหยุดยา 2-4 สัปดาห์แล้วแนะนำให้กลับมาลองใช้ยาใหม่จะสังเกตเห็นว่าการเป็นตะคริวปวดเมื่อยเฉยๆอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับยาก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเกิดปัญหาแพทย์จะแนะนำให้มีการตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับกรณีที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมกับค่าของตัวนี้มากกว่า10เท่าของค่าสูงสุดก็อาจจะพิจารณาในการจะต้องหยุดยานี่ก็เป็นเงื่อนไขของทางการแพทย์นะครับฉะนั้นโดยสรุปจากเหตุผลนะครับเขาพยายามจะบอกว่าการรักษาไขมันในเลือดอุดตันเนี่ยนะครับควรที่จะ early ดีที่สุดก็คือรีบรักษารีบดูแลตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมันสำคัญก็คือว่าระยะเวลาที่คุณมีปัญหาแบบนี้มันพอกต่อตัวไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นปัญหาที่อาจจะแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนลองตัดสินใจในประเด็นตรงนี้นะครับวันนี้ใครมีคำถามสามารถถามได้หลายช่องทางขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ